รู้หรือไม่ว่าน้ำส้มที่อุดมไปด้วยสารอาหารและเพิ่มความต้านทานของร่างกายแต่หากดื่มผิดเวลาก็จะส่งผลต่อสุขภาพอย่างรุนแรงตามที่ DRBUIDAC เซงแพทอจากสมาคมการแพทย์แผนตะวันออกฮานอยยกเล่าว่าส้มอุดมไปด้วยวิตามินซีเอและแร่ธาตุอื่นๆอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพส้มขนาดกลางมีคาร์โบไฮเดรตประมาณ 15.4 กรัมแคลอรี่60 กรัมน้ำตาล12 กรัมเส้นใย3 กรัมวิตามินซี70 มิลลิกรัมโพแทสเซียม237 มิลลิกรัมการดื่มน้ำส้มช่วยเพิ่มความต้านทานของร่างกายป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดไขมันในเลือดสูงและต่อสู้กับวัยชราอย่างไรก็ดีแม้ว่าน้ำส้มจะอุดมไปด้วยสารอาหารและเพิ่มความต้านทานของร่างกายแต่การดื่มผิดเวลาจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณอย่างมากและช่วงเวลาต่อไปนี้เป็น3 เวลาที่ไม่ควรดื่มน้ำส้มเมื่อหิวหรือท้องว่างการดื่มน้ำส้มเมื่อหิวทำให้เกิดผลเสียร้ายแรงต่อกระเพาะอาหารปริมาณวิตามินซีในน้ำส้มอาจทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะทำให้เกิดแผลหากรับประทานในปริมาณมากตอนเย็นหรือก่อนนอนช่วงเย็นเป็นช่วงที่ร่างกายได้พักผ่อนและไม่เปลืองแรงหากดื่มน้ำส้มในเวลานี้จะทำให้ร่างกายมีพลังงานส่วนเกินสะสมน้ำและไขมันในช่องท้องการดื่มน้ำส้มตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับและกรดในส้มส่งผลต่อเคลือบฟันได้ง่ายอีกทั้งการดื่มก่อนนอนยังส่งผลต่อไตเสี่ยงต่อแร่ธาตุส่วนเกินและทำให้เกิดนิ่วหลังจากเพิ่งดื่มนมไม่ควรดื่มน้ำส้มหลังดื่มนมเพราะโปรตีนในนมจะทำปฏิกิริยากับกรดทาริกและวิตามินซีในส้มส่งผลต่อกระบวนการย่อยอาหารทำให้ท้องอืดปวดท้องเสียและหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำส้มขณะรับประทานยาด้วยเช่นกันโดยควรดื่มก่อนหรือหลังรับประทานยา 1-2 ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยและดื่มน้ำส้มในตอนเช้าหลังอาหารเพื่อดูดซึมสารอาหารวิตามินแร่ธาตุและพลังงานให้เพียงพอตลอดทั้งวันนี่เป็นช่วงเวลาที่กระเพาะดูดซึมสารอาหารได้ง่ายที่สุดโดยสามารถดื่มน้ำส้มได้ 1-2 ชั่วโมงหลังอาหารทั้งนี้ผู้ที่แพ้ส่วนผสมในน้ำส้มเช่นวิตามินซีก็ควรจำกัดการดื่มรวมทั้งกลุ่มที่เป็นโรคกระเพาะหรือปัญหาระบบทางเดินอาหารเนื่องจากน้ำส้มมีรสเปรี้ยวและมีกรดในปริมาณที่อาจทำให้เยื่อบุกระเพาะอาหารระคายเคืองได้ผู้ที่เป็นเบาหวานตับและไตวายควรพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันเปิดเงินเดือนทหารเกาหลีเหนือที่ไปช่วยรัสเซียรบกับยูเครนสูงจนน่าตกใจแต่ส่วนใหญ่ตกเข้ากระเป๋าของใครประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียอ้างว่าสงครามในยูเครนกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นโดยมีกำลังพลของรัสเซียเสียหายน้อยมากอย่างไรก็ตามเขาได้บรรลุข้อตกลงกับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือให้ส่งทหารชั้นยอดประมาณ 10,000 นายไปช่วยรัสเซียในสงครามล่าสุดได้มีการเปิดเงินเดือนจากการทำงานของทหารเกาหลีเหนือในรัสเซียที่พบว่าสูงจนน่าตกใจเมื่อเทียบต่อรายได้เฉลี่ยทั้งปีของชาวเกาหลีเหนือสำนักข่าว AP รายงานว่าตามสถิติของกระทรวงกลาโหมสหรัฐทหารเกาหลีเหนือที่ถูกส่งไปยังสมรภูมิในยูเครนแม้จะเป็นกองกำลังชั้นยอดแต่เนื่องจากไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บนับหลายร้อยนายกลายเป็นอีกหนึ่งผู้สูญเสียในสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนสำหรับค่าตอบแทนของทหารเกาหลีเหนือสำนักข่าว CNA รายงานว่าตามข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้รัสเซียจ่ายเงินเดือนให้ทหารเกาหลีเหนือแต่ละในประมาณ 2,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนประมาณ 68,000 บาทจากสถิติของ VOA ในปี 2023 รายได้เฉลี่ยต่อปีของชาวเกาหลีเหนืออยู่ที่ประมาณ 1,100 ดอลลาร์สหรัฐประมาณ 37,000 บาทซึ่งหมายความว่าทหารเกาหลีเหนือที่ทำงานให้รัสเซียเพียง1 เดือนจะได้รับเงินเทียบเท่ารายได้เฉลี่ยในเกาหลีเหนือถึง 1.81 ปีอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์เกาหลีใต้ชี้ว่าเงินเดือนส่วนใหญ่ที่รัสเซียจ่ายให้นั้นอาจถูกส่งเข้าสู่กระเป๋าของชนชั้นสูงในเกาหลีเหนือเช่นเดียวกับรายได้จากแรงงานที่ถูกส่งไปทำงานในต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ของทหารเกาหลีเหนือ Radio Free Asia รายงานว่ากองทัพยูเครนได้ทิ้งใบปลิวที่เขียนเป็นภาษาเกาหลีในสมรภูมิรัสเซียยูเครนโดยมีข้อความว่ายอมจำนนวันนี้พรุ่งนี้เริ่มชีวิตใหม่ในเกาหลีใต้เพื่อโน้มน้าวให้ทหารเกาหลีเหนือที่สู้เพื่อรัสเซียยอมแพ้ยูเครนยังยืนยันว่าหากยอมจำนนจะจัดการส่งตัวไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเกาหลีใต้เปิดวงจรปิดนาทีอุบัติเหตุกระบะซิ่งชนประสานงา3 คันกลางแยกที่หนองบัวลำพูดับ1 รายบาดเจ็บเทียบ8 ราย Facebook หน่วยกู้ภัยมูลทินธรรมริมมัตสาขาสิบุญเรืองมีรายงานกรณีเกิดอุบัติเหตุรถชนกัน3 คันที่แยกบ้านดินทรายอ่อนต่อหัวนาอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเป็นผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ8 รายอาการสาหัส2 รายทำ CPR 1 รายคลิปวงจรปิดตรงแยกดังกล่าวสามารถจับภาพวินาทีเกิดอุบัติเหตุไว้ได้อย่างชัดเจนพบว่าตรงแยกนี้ไม่มีไฟจราจรแต่รถทั้ง3 คันต่างก็เหยียบพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วไม่มีฝ่ายใดชะลอโดยเฉพาะรถกระบะสีส้มที่วิ่งมาในทางโทซึ่งพุ่งตัดเข้ามาในทางเอกที่รถจากทั้ง2 ฝ่ายเหยียบมาด้วยความเร็วจนประสานงากัน3 คันรวดความแรงนั้นทำให้คนที่อยู่ในรถกระบะส้มกระเด็นออกมาจากตัวรถ
โดยสวพ FM 91 รายงานว่ารถที่เกิดอุบัติเหตุชันกันบนทางหลวงหมายเลข 228 เส้นทางหนองบัวลำพู ชุมแพประกอบไปด้วยรถอเนกประสงค์มิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวป้ายทะเบียนเชียงใหม่รถกระบะนิสสันนาวาร่าป้ายทะเบียนขอนแก่นและรถกระบะอีซูซูดีแม็กซ์สีขาวป้ายทะเบียนหนองบัวลำพูซึ่งหลังเกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายส่วนจุดเกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตเป็นหญิง1 รายขณะที่ข่าวช่องวันรายงานว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็แตกตื่นกู้ภัยได้เข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันทีซึ่งนอกจากจะมีคนที่นอนอยู่กลางถนนแล้วยังมีคนที่ติดอยู่ภายในรถที่พังยับเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดถังงัดและตัดประตูรถออกมาก่อนที่จะช่วยกันนำร่างของคนเจ็บที่อยู่ในรถแต่ละคันออกมาได้สำเร็จพบว่าเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ8 รายและเสียชีวิต1 รายจากการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และดูกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดทราบว่ารถกระบะสีขาวทั้ง2 คันหนึ่งเป็นรถบรรทุกข้าวสารจะไปขายของที่ตลาดนัดอีกคันขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองหนองบัวลำพูโดยรถกระบะสีส้มคันนี้วิ่งออกมาจากถนนทางหลวงชนบทในเขตบ้านโคกสว่างเพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดบึงกาฬหลังจากมาร่วมงานในพื้นที่พอถึง4 แยกรถกระบะ2 คันซึ่งมาในทางหลักขับผ่านมาพอดีทั้งนี้คาดว่ารถกระบะสีส้มไม่ชินทางและไม่รู้ว่าเป็นทางร่วมทางแยกทำให้รถทั้งหมดไม่มีใครผ่อนหรือชะลอกันเลยจนกระทั่งชนประสานงากันในที่สุดโดยคนที่นั่งอยู่ในรถสีส้มซึ่งเป็นผู้หญิงและเป็นภรรยาของเจ้าของรถกระบะนั้นเสียชีวิตคาที่ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกต้องรอตำรวจสอบปากคำคนขับทั้งหมดอย่างละเอียดซึ่งบางคนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่อะไรอดีตนักร้องดูโอวง Exhibition ตำนานยุค 90 ปัจจุบันเป็นรองประธานบริษัทการเงินเสียชีวิตแล้วในวัย 50 ปีสำนักข่าวโชเซินรายงานว่าซอดอุกซีโอดองอุกรองประธานฝ่าย Private Equity ของ Morgan Stanley ซึ่งเป็นสมาชิกของดูโอ Exhibition วงยอดนิยมในช่วงปี 1990 เสียชีวิตในวัย 50 ปีเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาเนื่องจากโรคประจำตัวซอดอกก่อตั้งวง Exhibition ร่วมกับนักร้องนักแต่งเพลงคิมดงระยูนคิมดองไรอาเพื่อนร่วมชั้นเรียนตั้งแต่มัธยมปลายและมหาวิทยาลัยออนเซซึ่งได้รับรางวัลใหญ่จากเพลง Ngor in a Dream ในงาน MBC University Song Festival เมื่อปี 1993 วง Exhibition เปิดตัวอย่างเป็นทางการด้วยอัลบั้มแรกในปี 1994 และออกอัลบั้ม3 อัลบั้มมีเพลงที่ได้รับความนิยม Study of Memory Travel Stranger Bird Drunk Talk Graduation และ Resolution ก่อนที่จะยุบวงแม้ว่าซอดอุกจะลาออกจากอาชีพร้องเพลงแล้วพวกเขาก็สานต่อมิตรภาพด้วยการไปชมการแสดงของคิมดงระยอนโดยซอดอุกไปหาคิมดงระยอนที่ห้องพักหลังเวทีคอนเสิร์ตในปี 2008 และสวมกอดเขาชื่นชมว่าเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆทั้งนี้งานศพถูกจัดขึ้นในห้องพิเศษที่1ของสถานที่จัดงานศพที่โรงพยาบาลเซเวอร์แรนด์ในชินชอนกรุงซนและพิธีฝังศพจะจัดขึ้นเวลา 11:40 นาทีของวันที่ 20 ธันวาคมพุงป่องเหมือนบวมเบียร์อาจเป็นสัญญาณเตือนโรคไขมันพอกตับหากมี10อาการเสี่ยงอาจนำไปสู่ตับแข็งมะเร็งตับหมอเตือนอาจสายเกินแก้คุณมีพุงเบียร์หรือไม่พุงการลมมักถูกมองว่าเป็นปัญหาที่เกิดจากคนชอบดื่มเบียร์แต่ความจริงแล้วสาเหตุนั้นซับซ้อนกว่าที่คิดพุงเบียร์เป็นสัญญาณของไขมันสะสมในช่องท้องมากเกินไปไม่เพียงแค่กระทบรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆเช่นกลุ่มอาการเมตาบอลิกและโรคหัวใจหากปล่อยไว้อาจนำไปสู่ผลร้ายแรงเกินคาดล่าสุดหมอเฉินเว่ยหลงได้ออกมาเตือนปัญหาสุขภาพมันที่เงียบแต่ร้ายแรงในระยะเริ่มต้นนั่นคือไขมันพอกตับทำไมตับถึงกลายเป็นตับแข็งตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายมีหน้าที่สำคัญหลายประการเช่นการขจัดสารพิษการเก็บสะสมสารอาหารและการรักษาสมดุลในร่างกายเมื่อสารเคมีจากภายนอกเช่นแอลกอฮอล์กระตุ้นตับจนเกิดการอักเสบหากการอักเสบเกิดซ้ำและยาวนานตับจะค่อยๆกลายเป็นพังผืดและเมื่อพังผืดลุกลามมากขึ้นจะนำไปสู่ภาวะตับแข็งและอาจพัฒนาเป็นมะเร็งตับได้นี่คือสิ่งที่เรียกว่า3ขั้นสู่มะเร็งตับตับแข็งเป็นระยะสุดท้ายของการที่เนื้อตับกลายเป็นพังผืดซึ่งมักมาพร้อมกับภาวะตับล้มเหลวทำให้ร่างกายขาดสารอาหารนอกจากนี้พังผืดยังทำให้ความดันเลือดในหลอดเลือดดำของตับสูงขึ้นเกิดภาวะน้ำในช่องท้องและหลอดเลือดขยายตัวบริเวณทางเดินอาหารส่งผลให้แขนขาผอมลงแต่หน้าท้องบวมโตและหากความดันในหลอดอาหารสูงจนเส้นเลือดแตกอาจทำให้เกิดการอาเจียนเป็นเลือดได้ตับที่แข็งแรงกว่าจะพัฒนาเป็นตับแข็งได้นั้นมักต้องผ่านกระบวนการอักเสบเรื้อรังและยาวนานโดยไขมันพอกตับถือเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่ก่อให้เกิดโรคตับอักเสบเรื้อรังที่สำคัญคือไขมันพอกตับสามารถฟื้นฟูได้แต่หากพัฒนาไปเป็นตับแข็งแล้วโอกาสในการฟื้นตัวจะลดลงอย่างมากพุงเบียร์เป็นหนึ่งในสัญญาณของไขมันพอกตับไขมันพอกตับมักเกิดร่วมกับโรคเกี่ยวกับระบบเผาผลาญเช่นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงและรอบเอวเกินมาตรฐานจากการวิจัยพบว่ารอบเอวที่ใหญ่ขึ้นสัมพันธ์กับอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้น
ดังนั้นการวัดรอบเอวเป็นประจำหรือการตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องจึงเป็นวิธีที่ช่วยป้องกันและติดตามภาวะไขมันพอกตับได้อย่างมีประสิทธิภาพประเภทของไขมันพอกตับแบ่งออกเป็นไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาดเป็นเวลานานเป็นสาเหตุหลักของโรคตับอักเสบและไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์งานวิจัยพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์เฉลี่ยวันละ30 กรัมก็เพียงพอที่จะทำลายตับได้เมื่อแอลกอฮอล์ถูกเผาผลาญในร่างกายจะเกิดสารอะเซตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งงอรวมถึงสารอนุมูลอิสระและสารออกซิเจนชนิดที่มีความไวสูง ROS ซึ่งทำลายเซลล์ตับก่อให้เกิดการอักเสบและการตายของเซลล์นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการควบคุมไขมันในร่างกายทำให้การสลายไขมันช้าลงและกระตุ้นการสร้างไขมันใหม่เมื่อสะสมเป็นเวลานานจึงนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับประเภทของไขมันพอกตับแบ่งออกเป็นไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์การดื่มแอลกอฮอล์เกินขนาดเป็นเวลานานเป็นสาเหตุหลักของโรคตับอักเสบและไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์งานวิจัยพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์เฉลี่ยวันละ30 กรัมก็เพียงพอที่จะทำลายตับได้เมื่อแอลกอฮอล์ถูกเผาผลาญในร่างกายจะเกิดสารอะเซตัลดีไฮด์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งงอรวมถึงสารอนุมูลอิสระและสารออกซิเจนชนิดที่มีความไวสูง ROS ซึ่งทำลายเซลล์ตับก่อให้เกิดการอักเสบและการตายของเซลล์นอกจากนี้ยังส่งผลต่อการควบคุมไขมันในร่างกายทำให้การสลายไขมันช้าลงและกระตุ้นการสร้างไขมันใหม่เมื่อสะสมเป็นเวลานานจึงนำไปสู่ภาวะไขมันพอกตับไขมันพอกตับที่ไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์หรือที่เรียกว่าภาวะไขมันพอกตับจากการเผาผลาญสาเหตุหลักเกิดจากการรับประทานอาหารที่ไม่สมดุลและมีไขมันสูงน้ำตาลสูงโดยเฉพาะฟรุกโตสที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อันตรายของอาหารประเภทนี้รุนแรงขึ้นฟรุกโตสมีการเผาผลาญในร่างกายที่แตกต่างจากกลูโคสจะทำให้เซลล์ตับไม่สามารถรับรู้สัญญาณที่บ่งบอกว่าได้รับพลังงานเพียงพอและยังกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างไขมันทำให้เกิดการสะสมไขมันและภาวะไขมันพอกตับในที่สุด10อาการที่พบได้บ่อยของตับแข็งตับมักถูกเรียกว่าอวัยวะเงียบเพราะภายในตับไม่มีเส้นประสาทแม้จะเกิดการอักเสบก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดจนกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเนื้อเยื่อรอบๆหรือเยื่อบุช่องท้องซึ่งมักจะหมายความว่าโรคได้ลุกลามไปในระดับที่รุนแรงแล้วอาการที่พบบ่อยของตับแข็งได้แก่อ่อนเพลียเบื่ออาหารรู้สึกเหนื่อยล้าไม่มีแรงและไม่อยากอาหารผอมลงร่างกายอ่อนแอน้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัดกล้ามเนื้ออ่อนแรงดีซ่านผิวและตาขาวมีสีเหลืองเนื่องจากบิลิรูบินสารสีเหลืองในน้ำดีสะสมในร่างกายปัสสาวะสีเข้มปัสสาวะมีสีคล้ำเหมือนสีชาเนื่องจากบิลิรูบินถูกขับออกมาทางปัสสาวะท้องมันขาบวมมีน้ำสะสมในช่องท้องทำให้ท้องบวมและอาจมีอาการบวมที่ขาและเท้าไส้เลื่อนผนังหน้าท้องอ่อนแอทำให้เกิดไส้เลื่อนได้ง่ายเลือดออกตามไรฟันเหงือกบวมแดงและมีเลือดออกง่ายผิวหนังฟกช้ำง่ายผิวหนังมีรอยฟกช้ำหรือจ้ำเลือดได้ง่ายแม้กระทั่งจากการกระแทกเบาๆเส้นเลือดฝอยแตกสไปเดอร์แอนจิโอเมอร์ฝ่ามือแดงมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆแตกกระจายคล้ายใยแมงมุมบนผิวหนังและฝ่ามือมีสีแดงผิดปกติประจำเดือนมาไม่ปกติผู้ชายมีหน้าอกโตผู้หญิงอาจมีประจำเดือนมาไม่ปกติหรือขาดประจำเดือนส่วนผู้ชายอาจมีหน้าอกโตขึ้นภาวะไกเนโคแมสเทียหากคุณมีอาการเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสมเนื่องจากอาการเหล่านี้อาจเกิดจากสาเหตุอื่นๆได้เช่นกันการวินิจฉัยโรคตับแข็งในระยะเริ่มต้นจะช่วยให้การรักษามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นหลักการ4ประการในการดูแลตับเมื่อเข้าใจถึงความรุนแรงของภาวะตับไขมันพอกและตับแข็งแล้วก็ต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันและแม้กระทั่งย้อนกลับการพัฒนาของภาวะตับไขมันเพื่อช่วยลดความเสี่ยงจากการทำลายการทำงานของตับที่อาจส่งผลต่อสุขภาพต่อไปนี้เป็น4ปัจจัยต่อไปที่สามารถเปลี่ยนแปลงและช่วยปกป้องตับนิสัยการรับประทานอาหารในการเลือกอาหารควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูงมีโซเดียมและน้ำตาลสูงควรเน้นรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระเช่นผักตระกูลกะหล่ำเช่นบรอกโคลีดอกกะหล่ำผักใบเขียวข้มเช่นผักโขมและปลาอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า3เช่นแซลมอนปลาซาบะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควรสร้างนิสัยในการออกกำลังกายอย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์ในระดับความเข้มข้นปานกลางเช่นวิ่งว่ายน้ำหรือเดินเร็วซึ่งไม่เพียงช่วยเผาผลาญแคลอรี่วนเกินแต่ยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลินลดการสะสมของไขมันในตับในเวลาเดียวกันการเพิ่มการฝึกแบบใช้แรงต้านในปริมาณที่เหมาะสมยังช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานได้อีกด้วยการดำเนินชีวิตประจำวันการมีระเบียบในการนอนหลับและการนอนหลับที่เพียงพอเป็นปัจจัยสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าการนอนหลับไม่เพียงพอในระยะยาวจะทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพิ่มความอยากอาหารและกระตุ้นการสะสมของไขมันจึงแนะนำให้รักษาการนอนหลับที่มีคุณภาพ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนและลดการอดนอนซึ่งไม่เพียงช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวแต่ยังมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูตับอีกด้วยการลดการดื่มแอลกอฮอล์สุดท้ายควรลดการดื่มแอลกอฮอล์ให้น้อยที่สุดในงานสังคมควรเรียนรู้ที่จะปฏิเสธหรือเลือกดื่มเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพแทนการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณมากจะทำลายเซลล์ตับโดยตรงและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคตับไขมันพอกและตับแข็งอย่างมากทั้งนี้แอลกอฮอล์และอาหารอร่อยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่ยากจะตัดออกแต่เราต้องตระหนักถึง
อันตรายที่มันอาจก่อให้เกิดกับร่างกายควรเลือกบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะและใส่ใจสัญญาณที่ร่างกายส่งมาการปรับปรุงทั้งด้านอาหารการออกกำลังกายการนอนหลับและการลดการดื่มแอลกอฮอล์ไปพร้อมๆกันไม่เพียงช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดตับไขมันพอกแต่ยังอาจช่วยย้อนกลับการพัฒนาของภาวะตับไขมันในระยะเริ่มต้นและกลับมามีชีวิตที่สุขภาพดีอีกครั้ง